นาวิกโยธินสหรัฐชุดรบชายฝั่งที่ 3 กรมชายฝั่งนาวิกโยธิน The 3rd Marine Littoral Regiment กองพลนาวิกโยธินที่ 3 ดำเนินการฝึกการโจมตีเป็นหมวดณพื้นที่ฝึกโพฮาคูลัว Training Area 17 ตุลาคม 2023 ก่อนเข้าร่วมในการฝึกผสมรหัส JPMRC Joy Pacific Multinational Readiness Center ศูนย์ความพร้อมข้ามชาติแปซิฟิกร่วมตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึง 9 พฤศจิกายน กองร้อยนาวิกโยธินชุดรบชายฝั่งที่ 3 กำลังดำเนินการขั้นสุดท้าย Final Phase ของการฝึกตามวงรอบของพวกเขาบนเกาะใหญ่ของฮาวาย กรมชายฝั่งนาวิกโยธินเป็นกรมของกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐที่ได้รับการปรับให้เหมาะสมสำหรับการดำเนินกลยุทธ์รบชายฝั่งในยุทธบริเวณอินโดแปซิฟิกซึ่งตั้งอยู่ที่ฐานนาวิกโยธินฮาวาย Marine Corps Base ฮาวายกรมอยู่ภายใต้การบัญชาการกองพลนาวิกโยธินที่ 3 และกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 3 3 Marine Expeditionary Force เป็นที่รู้จักในนามกรมนาวิกโยธินที่ 3 ตั้งแต่ปี 1914 ถึง 2002 เมื่อเปลี่ยนชื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มแผนการกำลังรบ 2030 ของผู้บัญชาการนาวิกโยธิน Commandant of the Marine Corps Force Design 2030 The 3rd Marine Littoral Regiment ได้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมบาลิกาตันปี 2022 และ 2023 ที่เกาะลูซอนตอนเหนือประเทศฟิลิปปินส์กรมประกอบด้วยชุดรบชายฝั่ง1ทีมกองพันต่อต้านอากาศยานชายฝั่ง1กองพันกองพันส่งกำลังบำรุงชายฝั่ง1กองพันกองร้อยสื่อสาร1กองร้อยและกองร้อยบังคับการ1กองร้อยชุดรบชายฝั่งที่ 3 เดิมคือกองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 3 กองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 3 เป็นกองพันทหารราบในทัพนาวิกโยธินสหรัฐซึ่งมีฐานอยู่ที่ฐานนาวิกโยธินฮาวายกองพันนี้มีชื่อเล่นว่า Lava Dogs ประกอบด้วยนาวิกโยธินและกะลาสีหรือทหารเรือประจำนาวิกโยธินประมาณ 800 นายและอยู่ภายใต้การบังคับการกรมนาวิกโยธินที่ 3 3rd Marine Regiment ของกองพลนาวิกโยธินที่ 3 นาวิกโยธินบรรลุเหตุการณ์สำคัญในปี 2023 ด้วยการจัดตั้งกรมชายฝั่งนาวิกโยธินที่ 3 ซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นการฝึก Service Level Force on Force ครั้งแรกที่ออกแบบมาเพื่อประเมินความสามารถในปฏิบัติการในฐานะกำลังรบปฏิบัติการนอกประเทศแบบกระจาย Force on Force เป็นการจำลองการมีส่วนร่วมในการต่อสู้ซึ่งบุคลากรทางทหารจะต่อสู้กับกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามเพื่อพัฒนาทักษะและประสบการณ์ที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุและอยู่รอดในภารกิจของตนเมื่อเสร็จสิ้นการฝึกนี้กรมได้ส่งกำลังอีกครั้งโดยแจ้งล่วงหน้าสั้นๆไปยังสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เพื่อเข้าร่วมการฝึกบาลิกาตันกับกำลังรบร่วมและพหุภาคีการทดลองกรมชายฝั่งนาวิกโยธินยังคงดำเนินต่อไปและด้วยการทดลองดังกล่าวการเรียนรู้และการปรับตัวเข้ากับความสามารถใหม่และเกิดขึ้นใหม่เช่นการสนับสนุนการทำสงครามต่อต้านเรือดำน้ำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลัง Stand-in Force Stand-in Force มีขนาดเล็กแต่พลังทำลายร้ายแรงมีสัญญาณแสดงต่ำหรือการพรางสามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างง่ายในการรักษาการดำรงกองกำลังที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการข้ามความต่อเนื่องของการแข่งขันภายในพื้นที่ที่มีการโต้แย้งหรือพื้นที่ช่วงชิงในฐานะผู้นำแนวหน้าของการตั้งรับทางทะเลเชิงลึก Maritime Defense in Depth เพื่อที่จะจงใจยับยั้งรบกวนแผนของศัตรูที่อาจเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นจริงบางทีอาจเป็นผลสืบเนื่องมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาสภาคองเกรสได้แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนสำหรับบทบาทอย่างต่อเนื่องของนาวิกโยธินในการตอบสนองต่อภาวะวิกฤตและการสงครามตอบโต้ทางทะเลพื้นที่สีเทา Counter Maritime Gray Zone Warfare สงครามแขตสีเทาโดยทั่วไปหมายถึงพื้นที่ตรงกลางและไม่ชัดเจนที่มีอยู่ระหว่างความขัดแย้งและไม่ชัดเจนที่มีอยู่ระหว่างความขัดแย้งโดยตรงและสันติภาพในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบทบาทในการตอบโต้เหตุวิกฤตการณ์และ Gray Zone Warfare โดยการกำหนดข้อกำหนดขั้นต่ำของเรือสงครามสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกของประเภทเรือยกพลขึ้นบกจู่โจม10 ลำตามเงื่อนไขและภัยคุกคามที่พวกเขาจะต้องเผชิญในสนามรบในวันรุ่งขึ้นการทำซ้ำครั้งแรกของการฝึกภายใต้สภาพแวดล้อมจริงและการฝึกในระบบเสมือนจริงภายใต้สภาวะแวดล้อมจำลอง Live Virtual Constructive Training Environment
จะนำไปใช้กับการฝึกที่ 29 Palms แคลิฟอร์เนียในปีงบประมาณ 2023 ภายในปีงบประมาณ 2025 Live Virtual Constructive Training Environment จะถูกนำไปใช้ในที่ตั้งทหารของนาวิกโยธิน 5 แห่งเพื่อสร้างขีดความสามารถระดับองค์กรในที่สุดเราต้องการโยกย้ายความคิดริเริ่มนี้ไปสู่การฝึกซ้อมของแนวร่วมเพื่อให้ได้รับคำสั่งและการควบคุมที่เกิดการทำซ้ำมากขึ้นพื้นที่ฝึกโพฮาคุลัว PTA โพฮาคุลัว Training Area เป็นฐานฝึกทหารของสหรัฐที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงระหว่างเมานาลัว เมานาเคียและภูเขาไฟฮัวลาไลของเกาะฮาวายรวมถึงลานบินทหารขนาดเล็กที่เรียกว่าสนามบินกองทัพบกแบรดชอว์พื้นที่ 18,863 เอเคอร์ 440.55 ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในรัฐฮาวายหรือที่ใดก็ตามในมหาสมุทรแปซิฟิกภูมิภาคนี้เคยใช้สำหรับการฝึกซ้อมด้วยกระสุนจริงในปี 1943 ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อค่ายแคมป์ทาวาราจัดกำลังทหารชั่วคราวที่ Parker Ranch เป็นฟาร์มปศุสัตว์ที่ทำงานอยู่บนเกาะฮาวายในรัฐฮาวายของสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันดำเนินการโดยองค์กรการกุศลพื้นที่ประมาณ 91,000 เอเคอร์ 37,000 เฮกตาร์เช่าจาก Richard Smart เจ้าของฟาร์มในเวลานั้นเรียกว่าบริเวณดำเนินกลยุทธ์การซ้อมรบไวโคลัวแมนูเวอร์และตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของฐานปัจจุบันทางใต้ของไวเมียร์เป็นศูนย์กลางสำหรับกิจกรรมการทำฟาร์มปศุสัตว์และวัฒนธรรมปานิโอโลคาวบอยฮาวายปานิโอโลยังเป็นทายาทสายตรงของบาเกโรที่แปลว่าคาวบอยแห่งแคลิฟอร์เนียและเม็กซิโกในเดือนกันยายน 1946 ที่ดินที่ใช้สำหรับพื้นที่ซ้อมรบและค่ายเก่าถูกส่งคืนกลับไปยังฟาร์มปศุสัตว์และใช้สนามยิงปืนลาลามิโลที่เล็กกว่าจนถึงปี 1953 เนื่องจากพื้นที่ชายฝั่งทะเลได้รับการพัฒนาให้เป็นรีสอร์ทสำหรับนักท่องเที่ยวพื้นที่ทางทหารจึงถูกย้ายภายในประเทศไปยังสถานที่ห่างไกลมากขึ้นชื่อของสถานสิ่งอำนวยความสะดวกในปัจจุบันมาจากภูโพฮาคุลัวในภาษาฮาวายซึ่งแปลว่ากรวยกรวดภูเขาลองร็อกกี้ซินเดอร์โคนแม้ว่าจะเหมือนกับชื่อฮาวายอื่นๆมากมายแต่ชื่อเดียวกันนี้ก็ถูกใช้สำหรับสถานที่อื่นๆบนเกาะพื้นที่ฝึกโพฮาคุลัวตั้งอยู่บนที่ราบสูงระหว่างเนินด้านล่างของเมานาเคียจนถึงระดับความสูงประมาณ 6,800 ฟุต 2,100 เมตรและสูงถึงประมาณ 9,000 ฟุต 2,700 เมตรบนเมานาลัวพื้นที่ฝึกตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างฮีโลบนชายฝั่งตะวันออกกับจุดยกพลขึ้นบกของกองทัพบกที่ท่าเรือคาวายเฮใช้โดยกองทัพบกสหรัฐและนาวิกโยธินการเข้าถึงมีถนนสายเดียวคือผ่านถนนอานมาซาดเดิลโรดเส้นทางฮาวาย 200 ฮาวาย รูท 200 ซึ่งขนานกับเส้นทางรถถังยุทธภัณฑ์หนักจะบินไปที่ฮีโลหรือไม่ก็ขนส่งทางเรือไปยังท่าเรือคาวายเฮซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 40 ไมล์ 64 กิโลเมตรบนถนนซาดเดิลเนื่องจากพื้นที่ห่างไกลพื้นที่นี้จึงใช้สำหรับการฝึกระยะสั้นเป็นส่วนใหญ่ค่ายทหารสำหรับทหารประมาณ 2,000 นายถูกสร้างขึ้นในเดือนเมษายน 1955 จากอาคารสำเร็จรูปที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 พื้นที่สนับสนุนประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์และการบริหารขนาด 600 เอเคอร์ 240 เฮกตาร์ในเดือนกรกฎาคม 2006 มีการซื้อพื้นที่เพิ่มเติมอีก 24,000 เอเคอร์ 9,700 เฮกตาร์จากฟาร์มพาร์เกอร์ในพื้นที่ที่เรียกว่าเคอามูกูซึ่งแปลว่าลาวาที่ตัดออกในภาษาฮาวายตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 มีลาวาไหลผ่านพื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่ที่ 19 degrees 50 minutes 24 seconds north 155 degrees 43 minutes 1 second west การปรับใหม่ของถนน Saddle Road เป็นการวางแผนเพื่อการต่อเติมพื้นที่ KR-Muku PTA มีพื้นที่ปะทะขนาด 51,000 เอเคอร์ 21,000 เฮกตาร์ซึ่งใช้สำหรับการฝึกซ้อมทิ้งระเบิดและยิงปืนซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ในเดือนมีนาคม 2009 เพื่อให้สามารถฝึกเฮลิคอปเตอร์ได้
มีพื้นที่ประมาณ 32,000 เอเคอร์130 ตารางกิโลเมตรซึ่งเพียงพอสำหรับการดำเนินกลยุทธ์เคลื่อนพลครั้งใหญ่ซึ่งมากกว่า2 เท่าของพื้นที่บนเกาะโออาฮูเป็นเกาะที่มีประชากรมากที่สุดและใหญ่เป็นอันดับ 3 ของหมู่เกาะฮาวายความห่างไกลของ PTA ทำให้สามารถใช้อาวุธได้หลากหลายกองพลทหารราบที่ 25 และกรมนาวิกโยธินที่ 3 มักใช้ฐานนี้เป็นเวลา 4-6 สัปดาห์ในการฝึก Bradshaw Army Airfield ลานบินแห่งนี้สร้างขึ้นในพื้นที่ระหว่างปี 1955 ถึง 1956 และอุทิศชื่อในเดือนสิงหาคม 1957 เพื่อผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 25 ของกองทัพบกสหรัฐในขณะนั้นรันเวย์ที่มีความยาวเพียง 1,100 เมตรซึ่งสามารถรองรับได้เฉพาะเครื่องบินขนาดเล็กเท่านั้นหมอกมักจะจำกัดเฮลิคอปเตอร์ซึ่งสามารถบินเข้ามาจากฐานที่ใหญ่กว่าบนเกาะโออาฮูได้เช่นกันสิ่งแวดล้อมมีพืชพันธุ์แตกต่างกันไปตั้งแต่ทุ่งหญ้าเบาบางและพุ่มไม้เตี้ยไปจนถึงป่ามามาเนแบบเปิดโซโฟราไครโซฟิล่าพันไม้ดอกในตระกูลถั่วหรือที่รู้จักกันในชื่อมามาเนในภาษาฮาวายแม้จะมีภูมิประเทศเป็นภูเขาไฟแต่บางพื้นที่ก็มีสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ภายในขอบเขตของพื้นที่ฝึกคุณจะพบสัตว์ใหญ่ใกล้สูญพันธุ์10 ชนิดซึ่งรวมถึงสะระแหน่พื้นเมืองฮาวายมินต์โฮโนฮาร์โพสตาเคียสฮาร์โพสตาเคียและไม้พุ่มคิโอเอเล่คาดัวโคเลียเชียพื้นที่นี้มีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์มากกว่าสถานที่ตั้งทางทหารอื่นๆของกองทัพบกสหรัฐพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือใกล้กับภูเขาไฟมานาวเคียเป็นที่อยู่อาศัยของนกปาลิล่าล็อกซิโอเดสบาลิเยอร์ที่ใกล้สูญพันธุ์พบแหล่งโบราณคดีหลายแห่งในพื้นที่ฝึกรวมถึงถ้ำที่อยู่อาศัยของบ๊อบแคทแมวป่าแถบอเมริกาเหนือซึ่งมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งชาติเพื่อลดอันตรายจากกระสุนปืนและความเสียหายจากแพะดุร้ายจึงมีการล้อมรั้วบริเวณดังกล่าวปัญหาสิ่งแวดล้อมมีการใช้อาวุธเช่น Davy Crockett Nuclear Rifle เครื่องยิงไร้แรงสะท้อนแบบลำกล้องเรียบทางยุทธวิธี Tactical Nuclear Recoilless Gun Smoothbore เพื่อใช้ยิงกระสุนแบบ M3 AD8 Nuclear Projectile ซึ่งมีพลังงานเทียบเท่ากับระเบิด TNT 10-20 ตันกับหัวรบจำลองและยูเรเนียมหมดสภาพถูกนำมาใช้ที่ PTA หลังจากการปฏิเสธในชั้นต้นการสอบสวนสรุปว่ามีขอบเขตการกระจายของเป้าหมายในทศวรรษ 1960 การตรวจวัดตรวจพบรังสีแต่มีรายงานว่าไม่สูงกว่าระดับที่เป็นอันตรายถึงชีวิตชาวฮาวายพื้นเมือง2 คนฟ้องร้องกรมที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติโดยกล่าวว่ารัฐได้ละเมิดหน้าที่ในการปกป้องที่ดินที่ถูกยกให้เป็นพื้นที่ฝึกโพฮาคุลัวในปี 1989 ลานี สเตเมอร์มันนักพฤกษศาสตร์ในท้องถิ่นได้ฟ้องร้องกองทัพบกสหรัฐด้วยความช่วยเหลือของ Sierra Club Legal Defense Fund หลังจากที่เธอสังเกตการพบการบุกรุกสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เพื่อการก่อสร้างก่อนการพิจารณาคดีกองทัพบกจัดการแก้ปัญหาและตกลงที่จะฟื้นฟูพื้นที่ที่พัฒนาแล้ว U.S. Marine Corps Video by Corporal Eric Wynn การอัปเดตประจำปีของ Force Design 2030 มิถุนายน 2023 เรียบเรียงและแปลโดยวนาลี ฮันเตอร์